มาจ้ะเมื่อนี้ไม่กินข้าวน้ำกันเมื่อนี้เขาไม่กินข้าวก็ไปแดกโจกจังไห้วิธีการกินเนาะฮะเนาะข้ามเขาเนี่ยจำลงไปมักน้ำก็จำน้ำก่อนบอกขึ้นหน่วยมาละบะเขืออันนี้ก็เลยมักตอนข้ามเขาตอนนึงเนี่ยแบบของแทบก็แล้วอันนี้กินตอนเนาะฮะจับกันมากสิเนาะฉีกหัวโอ้ยค่าลิฟเป็นไงเหรอน่าหิวจับผักกระหล่ำงัวมักไผ่มักมันเนาะพวกข่าวว่าปลาแดกแซ่บเนี่ยกินอะไรกินแล้วก็นอนกินก็ไม่กินหรอก